ไลฟ์สเตชันสถานีบันเทิงท่องเที่ยวชิมช็อปสนุกเพื่อความสุขทุกคนครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคอฟฟี่ทรีกาแฟสดชาไข่มุกก็มีนะฮะเขาบอกเป็นเจ้าเก่ารสดั้งเดิมราคาไม่แพงครับติดไว้15 บาทมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อนะฮะลองเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง5 บาทดูหน้าตาการจัดจานแม่ค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาหมูดีกว่าเอาหมูเอาธรรมดา2 ชามลองดูว่าเป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวเรือมีทั้งพิเศษนะพิเศษเท่าไหร่นะพิเศษ30ธรรมดา15อ๋อลองเอาธรรมดา2 ชามว่าหน้าตาจะเป็นยังไงที่ใส่พริกเขียวแล้วก็ลงโต๊ะนี่คือวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวขายมานานเนี่ยจากร้านนี้กี่ปีแล้วที่ตรงนี้5-6 ปีแล้วนะฮะมีสาขาไหมสาขา2อยู่ไหนก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้ค่ะทำเจ๊เลยอ๋อมีสาขาแล้วใช่ไหมใช้ชื่อข้างในค่ะทำเจ๊ใช้ชื่อร้านเดียวกันเนี่ยก็มีกระเทียมเจียวมีหอมแล้วนี่อะไรฮะเนี่ยน้ำจิ้มที่เขาปรุงมาแล้วค่ะน้ำปรุงใช่ไหมสำหรับก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นสูตรเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวเรือเลยมั้งเนี่ยโอ้โหนี่คือหมูนะมีเครื่องในด้วยครับเอาทุกอย่างลวกไว้ด้วยครับเอาทุกอย่างเลยครับน้ำตกด้วยนะฮะถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือต้องทานน้ำตกด้วยผมลองสั่งชามเล็ก15 บาท2 ชามดูครับโอ้หน้าตาหมูนะฮะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะฮะหม้อก็2 หม้อแยกกันเลยนะฮะน้ำข้นเลยนะฮะหน้าตาลวกเส้นใส่อันนี้มีทั้งเส้นหมี่เส้นเล็กแล้วก็บะหมี่ด้วยใช่ค่ะเส้นก็มีเส้นใหญ่ก็มีร้านนี้อยู่สงขลานะฮะถนนสงขลานั่งข้างในนะคะยกไปเลยตามไปอยู่ถนนสงขลานะฮะสงขลาผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะอยู่ติดใกล้ๆธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะติดกับร้านทำฟันเลยฮะเดี๋ยวลองไปชิมดูมีตั้งน้ำด้วยนี่คือรายการอาหารนะฮะติดราคาไว้ด้วยนะฮะเตี๋ยวเรือมีทั้งพิเศษใส่ถุงเกาเหลาก็มีด้วยครับอาหารที่โทรตามนี้ก็มีใช่ไหมฮะสปาเกตตี้อะไรก็มีใช่ไหมอ๋อก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนาะครับแล้วดูครับพิเศษเลยนะฮะนี่ผักสดฟรีด้วยฮะแคบหมูเขาใส่เป็นเรือไว้เลยนะฮะเป็นเรือ15 บาทครับเดี๋ยวลองดูสักลำนะนี่ผักสดฟรีมีถั่วงอกแล้วก็มีผักด้วยนะฮะมีแคบหมูเป็นลำเรือด้วยนะฮะร้านศาสตร์น่ามานั่งนะฮะอะไรครับ2 ชาม15 บาทแถมแคบหมูเป็นเรือน่าทานมากเลยครับเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำดูครับยังไม่ต้องปรุงนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อก็มีครับหอมหวานครับหอมหวานเครื่องปรุงก็จะมีพริกชอบนะฮะแล้วก็มีน้ำส้มถ้าที่ไม่ชอบปรุงก็ไม่เป็นไรครับทานได้เลยใคร
ใครที่ต้องการรสจัดเพิ่มเข้มข้นเพิ่มกระปรุงเราน้ำมันหวานอยู่แล้วฮะน้ำตาลก็ไม่ต้องจากนั้นเราก็จะคนให้มันเข้ากันแล้วเราก็จะเอานี่ฮะแคบหมูเลยเทลงไปตามสูตรเลยนะฮะนี่ด้วยครับแบ่งครึ่งแล้วก็จะทาลงไปเราต้องคลุกเคล้าด้วยนะให้มันคลุกคลิกเส้นนะฮะเส้นนี่ลวกพอดีนะเดี๋ยวจะลองชิมดูฮะขอเชิญมาทานด้วยกันนะฮะจะลองชิมดูอร่อยเหนียวนุ่มเส้นไม่ติดเหนียวนุ่มเส้นไม่ติดครับมีครบเลยลูกชิ้นตับแล้วก็เนื้อหมูน่าทานครับมีโอกาสก็แวะมาทานนะฮะถนนสงประภาครับก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ยังมีน้ำมีกาแฟมีน้ำด้วยนะฮะไอ้ยกล้อคืออะไรเนี่ยยกล้อยกล้อคืออะไรเราเป็นโอเลี้ยงใส่นมค่ะอ๋อเลี้ยงใส่นมน้ำก็ไม่แพงนะครับ20 บาทเอาแดงเขียวโซดาแล้วกันน้ำแดงหรือน้ำเขียวค่ะมันมีแดงโซดาค่ะแดงโซดาพอใกล้จะหมดแล้วเราก็เทรวมเลยฮะเทรวมก็เท่ากับว่าเราได้กินชามพิเศษนะครับนนท์สงประภาดอนเมืองนะฮะใกล้ธนาคารไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรอร่อยก็จะเอามาให้ทานแนะนำกันนะมาแล้วน้ำแดงโซดานะครับเย็นชื่นใจ20 บาทไม่แพงครับสวัสดีครับ